กรอบนอกนุ่มในกุ้งเป็นตัวนี่หอยครับกินได้กินดีครับผมวันนี้จะมาเสนอเมนูทะเลทอดกับผมไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะไป
ยบร้อยครับกับทะเลทอดนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันกุ้งเป็นตัวนะครับผมนะกรอบครับกรอบนอกนุ่มในน้ำจิ้มรสดีเลยเนี่ยดูเนี่ยกุ้งเป็นตัวปลาหมึกจะขอราดหน่อยหอมครับหอมซีอิ๊วลองทำดูครับไม่พลาดนี่หอยแมงผู้ไข่จิ้มได้ครับจิ้มไก่กับซอสพริกอร่อยครับผมกินได้กินดีครับลองไปทำดูนะครับผมนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ